So last week we saw the last couple bowls of God's anger being poured out. ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้เห็นถ้วยหรือว่าชาม2ใบสุดท้ายเนี่ยของพระเจ้าที่เทลงมาบนโลกนี้ And we also saw the great harlot, the great prostitute. แล้วก็เห็นผู้หญิงแพทย์สยาด้วยนะ And remember, she was the woman who rides the beast. The beast is the great system that the enemy has set up. แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ขี่อยู่บนสัตว์ร้ายนะคะซึ่งสัตว์ร้ายเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของระบบที่ชาวโลกเนี่ยจะใช้กันในยุคนั้น So and last week, if you remember, we spent a lot of time showing connections between this woman and how she's really a lot like the Catholic Church. แล้วก็เราเนี่ยได้ใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพูดคุยถึงจุดเชื่อมโยงหรือว่าความคล้ายคลึงของคาทอลิกแล้วก็หญิงแพทย์สยานะคะซึ่งมีลักษณะหลายอย่างที่ตรงกัน You know, the gold, the red and purple, the cup. You know. ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะคะอย่างมากมายที่เขามีนะคะหรือว่าเป็นชุดสีม่วงสีแดงนะคะหรือว่าเป็นถ้วยทองคำที่มีเนี่ย And and all the different things, it's the same. But remember that the Catholic Church will be there, but all the religions will join with them. This is a worldwide church that's going to do it. แล้วก็มีหลายๆส่วนที่นอกเหนือจากที่กล่าวไปด้วยนะคะที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าหลักๆก็คือว่าคาทอลิกเนี่ยจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นหัวหรือว่าเป็นคนที่นำทุกอย่างนะคะในระบบของโลกแล้วก็ทุกศาสนาในโลกเนี่ยจะเข้ามาร่วมกับเขาเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลเดียว It's going to look maybe a little it's Christian, but it's going to be a one world religion that includes everyone, and this is what blew John's mind. John was like, "Oh my goodness, I've never even thought of something like that." แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นศาสนาเดียวในโลกนี้นะคะที่เกิดจากศาสนาหลายๆศาสนาเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ยอนนะคะผู้ที่เห็นนิมิตเนี่ยถึงกับเขาเรียกว่าแบบตกใจแล้วก็อึ้งตะลึงไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อะไรได้ So we also studied a little bit about Babylon and how it's the beginning of all fake religions. It all started there. แล้วก็เราคุยถึงเรื่องบาบิโลนนะคะว่าเป็นต้นกำเนิดของศาสนาเทียมเท็จทุกอย่างที่มาจากที่นั่น And how like idolatry, all the idols and all the dumb human beliefs started at that time. แล้วก็ในช่วงเวลาของบาบิโลนเนี่ยนะคะก็คือมีแนวคิดของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมานะคะรวมไปถึงการไหว้รูปเคารพต่างๆก็คือเกิดขึ้นจากบาบิโลนแล้วก็ในสมัยของบาบิโลนด้วย Okay, so I want to say this though. Right now, we're almost at the end of all the bad parts of Revelation. แล้วก็ตอนนี้นะคะอยากจะให้ทราบกันนะคะว่าตอนนี้เราอยู่แทบจะตอนสุดท้ายใกล้จะจบแล้วนะคะของพระธรรมวิวรณ์ So hang in there. We just need to hang in a little bit more, and then the good times, the best times ever will come. ก็ตอนนี้นะคะเราจะต้องเหมือนกับว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่แย่ๆอีกสักพักหนึ่งนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าดีอย่างที่หาที่บรรยายไม่ได้เนี่ยก็จะมาแทนที่สิ่งนี้แทนละ And also like we're 17 chapters into Revelation, and it's really not that hard, is it? I mean, remember, it's we thought it would be impossible to understand. It has not been. It has not been at all. แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราเรียนพระธรรมวิวรณ์นะคะเมื่อเราได้เรียนจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจว่าวิวรณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันไม่มีทางหรอกที่เราจะสามารถเข้าใจทุกสิ่งในวิวรณ์ได้แต่ว่าเมื่อเราจริงจังเมื่อเรามานั่งเรียนจริงก็เห็นแล้วว่าเราสามารถที่จะเข้าใจได้ And I don't know why a lot of pastors avoid it. A lot of people are afraid to read it. A lot of people I'm not reading Revelation, and I don't understand why. ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนมากมายเนี่ยถึงเลือกที่จะหลีกเลี่ยงพระธรรมวิวรณ์ไม่ว่าจะเป็นพาสเตอร์หรือว่าศิษยาภิบาลที่เลือกที่จะไม่สอนหรือว่าคริสเตียนหลายคนที่เลือกที่จะไม่อ่านหรือว่ากลัวที่จะอ่านพระธรรมวิวรณ์ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น And I think it's just because it takes a little extra work. You have to do some work to understand where is this here, where is this here. เพราะว่าในการเรียนพระธรรมวิวรณ์เนี่ยคุณจะต้องเหมือนกับว่าต้องมีการทำงานหนักจะต้องมีการศึกษาแล้วก็ใฝ่หาความรู้ซึ่งต้องมีการดูจากตรงนั้นดูจากตรงนี้เพื่อที่จะพยายามแปลพระธรรมวิวรณ์ให้เข้าใจได้ But it's totally worth it, right? Because now when we see stuff happening in the world, we're like, that's like in Revelation when this, and this. แต่ว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าใช่ไหมคะเมื่อเราเนี่ยเข้าใจความหมายของพระธรรมวิวรณ์แล้วก็เมื่อเราเห็นหมายสำคัญต่างๆเกิดขึ้นเราก็รู้สึกคุ้มค่ากับการที่เราได้มาเรียนในตรงนี้ Or when bad things happen, we're like, no, we know this is going to happen, but we also know how it's going to end. We read Revelation.
แล้วก็เมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะเราก็ไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะว่าเรารู้มันจะจบยังไงในพระธรรมวิวรณ์ก็ได้บอกบทสรุปไว้กับเราแล้วด้วย Let's go back to the very beginning of Revelation. ก็ไปที่ส่วนแรกนะคะของวิวรณ์ Chapter 1 verse 3. บทที่1นะคะข้อ3 Remember it says Oh, I'm reading in Jude. Probably shouldn't do that. Remember it says, "Blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are hidden, for the time is near." ในข้อ3นะคะความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านและแก่บรรดาผู้ที่ฟังคำเผยพระวจนะแล้วประพฤติตามสิ่งต่างๆที่เขียนไว้ในนั้นเพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว This is the only one that says, only book that says, you are blessed for reading this book. And I want you to remember how you used to see it before we studied through it. แล้วก็นี้นะคะเป็นพระธรรมเล่มเดียวนะคะที่พระเจ้าเนี่ยบอกว่าคนนั้นจะได้รับการอวยพรเมื่ออ่านพระธรรมเล่มนี้แล้วก็อยากจะชี้ให้เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามองคำนี้เนี่ยหรือว่าพระธรรมวิวรณ์เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไง We know so much more about the big picture, right? We know so much more. We're a lot less childish, right? I think every one of us grows up as we understand what the Bible is saying. ก็คือเรานะคะมีความเติบโตที่มากขึ้นจากตอนที่เป็นเด็กเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เมื่อเรามีความเข้าใจแล้วก็มีความรู้จากพระธรรมวิวรณ์เนี่ยก็ทำให้เราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น Okay, so now that being said, อันนี้ก็คือ today is a little bit difficult. ก็วันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสแล้วก็เป็นเรื่องที่ยาก Especially people who hate numbers. จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบสำหรับคนที่เกลียดเลขนะ You're like, oh goodness, I hate the number part. So everyone who hates numbers skips this part. ก็ใครก็ตามที่ไม่ชอบเลขก็ผ่านไปเลยนะ But don't worry about it. Remember, Revelation is written for us, and so we can figure it out. แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพระธรรมวิวรณ์นะคะถูกเขียนขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่เรานะคะดังนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีกับเราเอง Okay, so we're going to read Revelation 17 verses 10 through 13. It says, there are 7 kings. 5 have fallen. 1 is, and the other has not yet come. And when he comes, he must continue for a short time. The beast that was and is not is himself the 8th and is of the 7 and is going to perdition. The 10 horns which you saw are 10 kings who have received no kingdoms of yet, but they receive authority for an hour as kings with the beast. These are of one mind, and they will give their power and authority to the beast. ในวิวรณ์นะคะบทที่17ข้อ10ถึง13นะคะ5 องค์ล่วงไปแล้วนั้นและองค์หนึ่งกำลังเป็นอยู่ส่วนอีกองค์หนึ่งนั้นยังไม่มาและถ้ามาแล้วก็จะต้องอยู่เพียงระยะสั้นๆส่วนสัตว์ร้ายที่เคยเป็นอยู่แต่ไม่ได้เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นองค์ที่8แต่ก็ยังเป็น1ใน7องค์นั้นและกำลังไปสู่ความพินาศเขาทั้ง10เขาที่ท่านเห็นนั้นคือกษัตริย์10องค์ที่ยังไม่ได้รับราชอาณาจักรแต่จะรับสิทธิอำนาจเหมือนอย่างกษัตริย์ด้วยกันกับสัตว์ร้ายตัวนั้น1 ชั่วโมงกษัตริย์เหล่านี้ทรงมีความเห็นอย่างเดียวกันและจะทรงมอบแสนยานุภาพและสิทธิอำนาจของตนแก่สัตว์ร้ายนั้น So everyone goes, what? บางคนก็จะแบบอะไรเนี่ย And then you read it again and you still go, what? I still don't understand. แล้วก็อ่านอีกแล้วก็แบบอะไรเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ Okay, so remember we were talking about the woman who sits on 7 hills. ก็จำได้ใช่ไหมคะว่าเราพูดถึงหญิงแพทย์สยานะที่นั่งอยู่บนภูเขาทั้ง7 ยอดAnd we said it's very interesting that Rome is known as the city of 7 hills. Isn't that interesting? แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่โรมนะคะถูกเรียกว่าเป็นเมืองของภูเขาแห่งภูเขา7 ยอดเหมือนกัน Well, it could also mean 7 countries, so that's not a firm thing. It could be 7 kingdoms, 7 countries. We'll see here that. ซึ่งสิ่งนี้นะคะอาจจะหมายถึง7อาณาจักรนะคะหรือว่า7ประเทศก็ได้ก็เราจะมาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า Or actually, it could be both. หรือว่าอาจจะหมายถึงทั้ง2สิ่งเลยก็ได้ A lot of time prophecies, you know, they work out well in multiple ways. ก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งนะคะคำพยากรณ์เนี่ยสามารถแปลได้หลายๆอย่างหลายๆความหมาย So he says there's 7 kingdoms, 5 are fallen. ก็บอกว่ามี7อาณาจักรนะคะแล้วก็5เนี่ยได้ล่มสลายไปแล้ว One kingdom is there and then another kingdom is still going to come. แล้วก็มีอาณาจักรหนึ่งนะคะหรือว่า here is a king Kings? Okay, kings, fine. Kings or kingdoms is kind of the same. โอเคก็ทีนี้นะคะก็ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าเหมือนกับอาณาจักรนะคะแต่ว่าในภาษาไทยก็ใช้คำว่ากษัตริย์ก็ความหมายเดียวกันนะคะก็คือว่า5อาณาจักรเนี่ยหายไปแล้วแล้วก็1อาณาจักรยังอยู่แล้วก็มีอีก1อาณาจักรที่กำลังจะมา Right, and again, remember we're talking prophecy, so nothing is sure.
ก็เราพูดถึงเรื่องคำพยากรณ์นะคะดังนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่แน่นอน So, and remember, we're talking about John's perspective. John lived 2,000 years ago. So, what did the world look like when John was there? แล้วก็เราเนี่ยได้เห็นในมุมมองของยอห์นนะคะผู้เห็นนิมิตซึ่งก็จะเป็นมุมมองใน 2,000 ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็น 2,000 ปีที่เขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงนั้น So, before John, there were 5 worldwide kingdoms or 5 big kings. Right? ก็ในยุคสมัยของยอห์นนะคะก็คือมีกษัตริย์นะคะหรือว่าอาณาจักรเนี่ยที่ยิ่งใหญ่อยู่5ที่นะคะ Egypt, ก็มีอียิปต์ Assyria, อัสซีเรีย Babylon, บาบิโลน Medo-Persia, แล้วก็เปอร์เซียกลาง and Greece. แล้วก็กรีก They all controlled the whole world. They rose up, controlled the whole world, and then died. ก็อาณาจักรเหล่านี้นะคะเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ควบคุมทั้งโลกนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าหายไปแล้ว Remember, he said, and then there is one that is. What was the big kingdom when John was alive? แล้วก็ต่อมานะคะในพระธรรมเนี่ยก็บอกว่าและก็ยังมีอีกอาณาจักรหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วในช่วงเวลาของยอห์นเนี่ยอาณาจักรนั้นคืออาณาจักรอะไร That was Rome. Remember when John wrote that, Rome was right powerful. Rome controlled the world. ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาณาจักรที่พูดถึงนะคะคืออาณาจักรของโรมนะคะที่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีกำลังฤทธิ์อำนาจมากๆ And then it says there's one more that hasn't come yet. แล้วก็บอกว่ามีอีกอาณาจักรหนึ่งที่กำลังจะมาแต่ยังมาไม่ถึง And so the question is, who is that kingdom that's going to come in the future? Yeah, that John's talking about. ก็คำถามนะคะก็คือว่าแล้วอาณาจักรที่กำลังจะเดินทางมาหรือว่ากำลังจะมาถึงในอนาคตเนี่ยคืออาณาจักรอะไร All right, so we need to ask ourselves, okay, who is this? Maybe, it could be anybody. Some people, it's the U.S., it's England, it's Thailand, it's China. Nobody knows. ก็แบบว่าบางคนนะคะก็บอกว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบว่า UN อาจจะเป็นอังกฤษหรือเป็นประเทศไทยหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น But the Bible, if we look in the Bible, we can actually find more clues than this just right here. ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะคะเราก็จะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาณาจักรที่กำลังจะมาถึงคืออาณาจักรอะไร And when you're talking about Revelation, if you're going to look for another book to go with it, it's Daniel. Daniel and Revelation work perfectly together. แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะทราบข้อมูลจากพระธรรมวิวรณ์นะคะพระธรรมอีกเล่มหนึ่งที่เป็นคำตอบที่ดีมากๆก็คือพระธรรมดาเนียลนะคะที่เป็น2พระธรรมที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างดีมากๆเลย So remember, back in Daniel, there's a story of King Nebuchadnezzar had this dream. ก็เป็นในเรื่องของดาเนียลนะคะตอนที่ดาเนียลเนี่ยทำนายความฝันให้กับกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ Right, and nobody could tell what he's like, I have a dream, I want you to interpret it, and they said, okay, tell us what the dream is, and we'll interpret it for you. ก็ทีนี้นะคะก็คือว่ามันกับว่าเขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าความฝันเนี่ยคืออะไรความหมายคืออะไรงั้นบอกความฝันมาว่าแล้วจะแปลให้ฟังว่ามันคืออะไรความหมายของความฝันนั้น And he was like, I'm not going to tell you what it is, you tell me what it is, otherwise I know you're lying, you're just going to make stuff up. แล้วกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ก็บอกว่าฉันจะไม่บอกความฝันของฉันกับเธอหรอกนะแต่เธอจะต้องบอกฉันว่าความฝันที่ฉันมีเนี่ยคืออะไรเพราะไม่งั้นก็หมายความว่าพวกนายเป็นคนโกหกทั้งหมดเลย And God told him what the dream was. Remember, God told him Daniel was right and he had the right interpretation about this dream. แต่พระเจ้านะคะได้เปิดเผยและก็บอกความฝันของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์กับดาเนียลนะคะทั้งรายละเอียดของความฝันที่กษัตริย์มีแล้วก็ความหมายของความฝันนั้นด้วย And so Daniel told the story about this guy. แล้วก็ดาเนียลนะคะได้พูดถึงความฝันของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ซึ่งเขาฝันถึงเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นรูปปั้น So what happened was Nebuchadnezzar had a dream of a big statue and the head was made out of gold. ก็กษัตริย์นะคะได้ฝันเห็นรูปปั้นขนาดใหญ่นะคะซึ่งหัวเนี่ยถูกทำมาจากทองคำ And then the middle was made out of silver. แล้วก็ช่วงกลางตัวลำตัวเนี่ยค่ะทำมาจากเงิน And then brass. แล้วก็ทองสำริดนะคะในส่วนต่อมา And then iron. แล้วก็เหล็ก And then the last part is this little part down here where the iron is mixed with clay. So it's like it's still part of the legs, but it's just kind of clay is weaker. แล้วก็เท้านะคะก็เป็นส่วนที่เหล็กนะคะผสมกับดินหรือว่าโคลนนะคะซึ่งก็เป็นส่วนของขาเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นส่วนที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงเพราะว่าผสมกับดินด้วย So when we read this, we said, okay, wait a second. The first one is Rome. First one is Babylon because they are definitely the golden ones. ก็ส่วนแรกนะคะก็คือว่าเป็นส่วนทองคำเนี่ยก็หมายถึงบาบิโลน And then the second was Medes and Persians, and the next one was the Greeks. ต่อมาก็เป็นเปอร์เซียแล้วก็กรีกนะคะ And then the last one, the legs of iron,
those are Rome. But there's nobody after Rome. Once you get to Rome, nothing. แล้วก็ทีนี้นะคะต่อมาในส่วนของขาเนี่ยก็เป็นส่วนของโรมนะคะแต่ว่าหลังจากอาณาจักรโรมแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครที่แบบยิ่งใหญ่ครองโลกได้เหมือนกับโรมแล้วนะคะก็คือไม่มีใครเลย So what happens is the last kingdom is going to be a continuance of Rome. So Rome cruises along, it dies, and then it comes back as those feet. It's like, and that's what we're waiting for is the feet of Rome. ก็ตอนนี้นะคะก็คือว่าความหมายนะคะก็คือว่าอาณาจักรของโรมเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงนะคะแต่ก็ยังเป็นส่วนใหญ่ของเท้านะคะซึ่งต้องไปผสมกับหลายๆอย่างอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่แทรกซึมเข้าไปนั้นแล้วก็เนี่ยคือเรากำลังรอดูว่ามันจะเป็นยังไง Okay, so everybody's waiting for Rome to rise again. Okay, when's Rome going to rise again? And we've been looking for this for many years. แล้วก็คนนะคะเขาก็รอดูว่าเมื่อไหร่โรมเนี่ยจะขึ้นมามีอำนาจขึ้นมาครองได้อีกนะคะแล้วก็หลายปีเนี่ยคนเขาก็รอ And then one day, it was after World War II, a bunch of countries made an agreement in Europe. They came together and they made agreement. แล้วก็ทีนี้นะคะหลังจากสงครามโลกครั้งที่2นะคะประเทศในยุโรปเนี่ยก็มาทำสนธิสัญญาด้วยกัน And they were like, let's call it the European Economic Union, right? แล้วเขาก็บอกว่ามารวมกันแล้วก็เรียกว่าอันนั้น And let's the European Union, right? So let's get together and become the Europe. แล้วก็บอกว่าเนี่ยมารวมด้วยกันนะแล้วก็กลายเป็นชื่อยุโรป And you know what they named? You know where they signed the agreement? แล้วรู้หรือเปล่าว่าเขาเซ็นด้วยชื่ออะไร In Rome. ก็เขาเซ็นที่โรมนะคะ And you know what they called it? แล้วรู้หรือเปล่าว่าเขาเรียกว่าอะไร The Treaty of Rome, right? So they called it the treaty. So they did it in Rome. So everyone was like, oh, it's happening. We're all excited. แล้วก็แบบเรียกชื่อนี้ว่าแบบสนธิสัญญาโรมอะไรแบบนั้นนะคะแล้วทุกคนก็แบบโอ้ดูสิกลับมาอีกแล้วอะไรอย่างงี้นะตื่นเต้นตกใจ By the way, do you know what so then that's where the European Union started was right then. อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของสิ่งนี้นะคะ Do you want to know? This is very interesting. You know what the symbol of the European Union is? แล้วรู้หรือเปล่าว่าสัญลักษณ์ของกลุ่มยุโรปเนี่ยคืออะไร If you look on some of their money, you can see the symbol of the European Union. ก็ถ้าดูที่เงินของเขานะคะจะเห็นสัญลักษณ์อยู่ในนั้น So here's a euro. อันนี้ก็คือยูโร This is a 2 euro coin. This is on the back of the euro coin. อันนี้คือเหรียญยูโร You know what that is? That's a woman riding on a beast. โอ้แล้วก็นี่นะคือเป็นรูปที่ผู้หญิงขี่บนสัตว์ร้าย Didn't we just read about the woman riding on the beast? แล้วเราเนี่ยเพิ่งอ่านไปใช่ไหมคะเราเพิ่งเรียนไปเรื่องนี้ Look. Here's a symbol from one of their posters อันนี้ก็คือเป็น when they โปส came เตอร์ together. นะ It's a woman riding on a beast. ก็เป็นผู้หญิงที่ขี่บนสัตว์ร้าย Check this out. อีกอันนึงนะคะ This is outside one of their government things. อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยู่เหมือนกับว่าหน้ารัฐบาล A woman riding on a beast, หญิ right? งขี่บนสัตว์ร้าย And then here's another one. It's all over. If you go all over Europe, here's another ถ้า one. ไปยุโรปนะคะก็จะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เต็มหมดเลย What's that all about? แล้วมันเกี่ยวกับอะไรอันนี้หมายถึงอะไร Why do we have all the? Oh, here's another one. This one's in German. This is the German. When it was created, the Germans said good. It says Guten Morgen Europa, which means good morning Europe, and they have a woman riding ก่อน the นี้ beast. นะคะเป็นใน is it a newspaper or something? Yeah, Der Spiegel is like the German. It's like a German magazine. ก็เป็นเหมือนกับว่าแมกกาซีนของประเทศเยอรมันนะคะแล้วก็บอกว่าสวัสดีตอนเช้ายุโรปอะไรแบบนั้น Except for now, the woman riding the beast, she's all sexy and whatever. It's just now it's all cool, right? ก็ตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว So the question is, what is this woman? Who is this woman riding the beast? แล้วผู้หญิงที่ขี่บนสัตว์ร้ายเนี่ยคือใคร Now, there's this woman's name, the woman so this comes from a Greek myth. Greek myth อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่มาจากตำนานของชาวกรีกนะคะ All right, there's a Greek myth, and it's about a woman whose name is Europa. ก็มาจากตำนานของกรีกนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่ายูโรปา That's where the word Europe comes from. The name of Europe comes from this myth. แล้วก็นี้นะคะนั่นคือที่มาของชื่อนะคะที่เรียกว่ายุโรปก็คือมาจากยูโรปานั่นเอง So it's a myth about how there was this beautiful woman named Europa, and she was beautiful. I guess. ก็แบบว่าเป็นชื่อของผู้หญิงที่แบบเป็นสาวสวยสุดยอดนะคะก็คือชื่อของเขา And Zeus, who is the god of the head god, he looked down and he saw her and said, "Wow, that she's awesome. She's beautiful."
แล้วก็เทพซุดนะคะก็มองมาที่ผู้หญิงคนนี้ก็สวยมากเลย So, but he was married to a goddess named, I think, Hera. And so he didn't want her to know what's going on. So he became a bull, and he went down. A bull. Yeah, he became a beautiful bull with rippling muscles and the whole thing. ก็ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เทพซุดนะคะแต่งงานแล้วนะคะกับเทพเจ้าอีกคนนึงนะคะดังนั้นเนี่ยเทพซุดก็เลยแปลงร่างลงมาเป็นกระทิงนะว่าแบบกระทิงแบบหล่อมากอะไรเงี้ยลงมาผู้หญิงคนนี้ And she was like, "Oh, look at that bull! He's so nice and gentle, and he's so sweet." And so she jumped on his back. He took her away and he raped her. Yeah, that's what happened. That's the story. How can I gonna translate this? ก็ทีนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ก็เห็นกระทิงใช่ไหมที่แบบว่าเทพซุดเนี่ยแปลงร่างมาแล้วก็ขี่บนกระทิงนะคะแล้วทีนี้ก็แบบว่ากระทิงก็ลากเข้าไปข่มขืนแล้วก็เป็นเรื่องของมันแบบนี้ So that's interesting. You have a woman who rides the beast, whose name is Europe, who all of Europe is named after. That's also very, very interesting that the Bible knows about Europe being a big player. You know what I mean? ก็นี้นะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะคะว่าจะเป็นยุโรปคือใครยุโรป้าคืออะไรแล้วก็ความเกี่ยวเนื่องทั้งหมดของทุกอย่างแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือว่าพระคัมภีร์เนี่ยรู้ทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากๆ So the European Union signed on more countries, and more people were signing on, and more people were signing on. ก็กลุ่มยุโรปนะคะก็เริ่มที่จะมีสมาชิกที่มากขึ้นนะคะในการที่จะมาเข้าร่วมกลุ่มยุโรปกับเขา And when they hit 10 countries, all the Christians were like, "Wow, it's time! There's 10 countries, and they're the woman who rides the beast, and they signed in Rome, and the whole thing." แล้วก็พอกลุ่มยุโรปนะคะมีประเทศครบ10ประเทศเนี่ยพวกคริสเตียนนะคะก็แบบว่าโอ้ดูสิครบแล้วเนี่ยอย่างงั้นอย่างนี้นะคะมีสัญลักษณ์ผู้หญิงขี่บนสัตว์ร้ายอีกอะไรก็คือแบบว่าโอ้โหตามคำทำนายทั้งหมดเลย And then they signed 11 countries. และทีนี้ต่อมาก็มีประเทศที่11นะคะ And now there's 27 countries. แล้วก็ตอนนี้เป็น27ประเทศแล้ว So we're like, I don't know what to do with this one, แล้ว right? ก็ทีนี้เราก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะแปลอันนี้ยังไงไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ But I do find it interesting that it's Rome, the Roman Empire is right there. แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าอาณาจักรของโรมนะคะหรือว่าจักรพรรดิโรมเนี่ยยังคงอยู่ที่นั่นยังคงมีรากฐานอยู่ตรงนั้น I do find it that they have taken on as their symbol the woman riding the beast. That's amazing to me. แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ขี่บนสัตว์ร้ายอีกก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหประหลาดใจมาก They've named themselves Europe, which is the woman, right? This is very interesting to me. แล้วก็เขาเนี่ยตั้งชื่อตัวเองนะคะว่ากลุ่มยุโรปซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับผมมาก So the last guy is going to start there. ก็จะเริ่มที่ตรงนี้นะคะ And personally, I think that the 10 countries are going to be regions. I think they will control maybe Asia, North America, South America. Yeah, I think it's going to be worldwide agreement. ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เป็นอาณาจักรเนี่ยก็คือจะคอนโทรลหรือว่าควบคุมทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเอเชียแอฟริกาอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ว่ามาจากส่วนหัวของกลุ่มเหล่านี้ของคนเหล่านี้ And verse 13 is going to be so this guy in verse 13 he's going to be the last one, and they're all going to gather. They're going to all have one mind, and that's going to be the last kingdom. แล้วก็เขาบอกว่าในข้อ13ค่ะก็คือว่ากษัตริย์เหล่านี้เนี่ยก็จะมารวมตัวกันแล้วก็จะกลายเป็นระดับโลกนะคะไม่ใช่แค่ของกลุ่มประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วแต่จะทั่วโลกเลย I want to go back to Daniel. Oops, I passed it. ไปดูกันที่ดาเนียลนะคะ In chapter 2, we're going to read verses 32 through 35. บทที่2 chapter 2, verses 32 through 35. It's at the end of the Old Testament, not the very end. Chapter 2, verse 32. Chapter 2, verse 32. ข้อบทที่ดาเนียลบทที่2ข้อ32นะคะ Again, this is where it tells this is where it tells the whole story, right? อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่พูดถึงความฝันนะคะ But let's go down to verse 35. ข้อ35นะคะไปดูกัน At the end it says verse 34. It says, "You watched while a stone
was cut out with his hands and struck the image on its feet of iron and clay, and it broke them in pieces. The iron, the clay, the bronze, the silver, the gold were all crushed. They became like chaff from the summer threshing floors. The wind carried them away. Nothing left of them was found. The stone that struck the image became a great mountain and filled the whole earth. ในดาเนียลนะคะบทที่2ข้อ34และ35นะคะขณะพระองค์ทรงทอดพระเนตรนะคะมีหินก้อนหนึ่งถูกตัดออกมาไม่ใช่ด้วยมือมนุษย์หินนั้นกระทบประติมากรที่เท้าอันเป็นเหล็กบนดินทำให้มันแตกเป็นชิ้นๆแล้วส่วนเหล็กดินเหนียวทองสำริดเงินและทองคำก็แตกเป็นชิ้นๆพร้อมกันกลายเป็นเหมือนแกลบจากร้านนวดข้าวในฤดูร้อนลมก็พัดพาเอาไปทั่วจึงหาร่องรอยไม่พบอีกเลยแต่ก้อนหินที่กระทบประติมากรนั้นกลายเป็นภูเขาใหญ่จนเต็มพิภพ Okay. So what happens to that image? All those kingdoms, blah, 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 all the way through Rome. A stone, not human, this is something God does. He just throws it and destroys that image. All of our systems, all of our kingdoms are gone. แล้วนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือว่าในส่วนของรูปปั้นตรงนี้เท้านะคะที่เป็นหลายๆอย่างเนี่ยมาผสมกันนะคะก็คือมีก้อนหินก้อนหนึ่งนะคะซึ่งไม่ได้มาจากมนุษย์แต่มาจากพระเจ้านะคะพระเจ้าเนี่ยก็โยนลงมานะคะแล้วก็ทำลายแบบว่าไม่เหลือเศษซากอะไรเลยก็คือหมายความว่าพระเจ้าเนี่ยทำลายระบบทุกอย่างนะคะที่มีในโลกในยุคทันเนี่ยก็คือจบสิ้นหมดเลย Jesus will destroy the kingdoms. We will live with him forever. ก็พระเยซูคริสต์นะคะจะทรงทำลายระบบทุกระบบของโลกนี้นะคะแล้วก็เราเนี่ยจะอยู่กับพระองค์นิรันดร์ Okay, back in Revelation, we're going to finish out this chapter. ก็กลับมาที่วิวรณ์นะคะเราจะจบที่บทนี้ So 14 through 18. These will make war with the Lamb, and the Lamb will overcome them. For he is Lord of lords and King of kings, and those who are with him are called chosen and faithful. Then he said to me, the waters which you saw, where the harlot sits, are peoples, multitudes, nations, and tongues. And the 10 horns which you saw are the beast. These will hate the harlot, make her desolate and naked, eat her with flesh, and burn her with fire. For God had put into their hearts to fulfill his purpose, to be of one mind, and give their kingdom to the beast until the words of God are fulfilled. And the woman who you saw is that great city which reigns over the kings of the earth. แล้วก็ต่อมานะคะพวกเขาจะต่อสู้กับพระเมธโปดกและพระเมธโปดกจะทรงชนะเขาเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลายและทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและพวกที่อยู่กับพระองค์นั้นก็เป็นพวกที่ได้รับการทรงเรียกและได้รับการทรงเลือกและเป็นพวกที่ซื่อสัตย์และทูตสวรรค์องค์นั้นบอกข้าพเจ้าว่าน้ำมากหลายที่ท่านเห็นซึ่งหญิงแพทย์สยานั่งอยู่นั้นคือชนชาติต่างๆฝูงชนต่างๆประชาชาติต่างๆและภาษาต่างๆเขา10เขาที่ท่านเห็นและสัตว์ร้ายนั้นจะพากันเกลียดชังหญิงแพทย์สยานั้นพวกมันจะทำให้นางร้างเปล่าและเปลือยกายและจะกินเนื้อของนางและเอาไฟเผานางเพราะว่าพระเจ้าทรงบันดาลใจพวกมันให้ทำตามพระดำริของพระองค์โดยทรงทำให้พวกมันมีความเห็นอย่างเดียวกันในการมอบอาณาจักรให้แก่สัตว์ร้ายจนกว่าจะสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าและผู้หญิงที่ท่านเห็นนั้นคือมหานครที่ครอบครองอยู่เหนือกษัตริย์ทั้งหลายของแผ่นดินโลก Alright, so thousands of years God's been saying it's coming. 2,000 years, it's coming, and now we're basically at that time. ก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายพันปีนะคะพระเจ้าเนี่ยก็บอกว่าเวลาของพระองค์เนี่ยกำลังจะมาถึงนะคะกำลังจะมาแล้วก็ผ่านมาอีก 2,000 ปีก็พูดเหมือนเดิมนะคะว่ากำลังจะมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่เราเนี่ยอยู่ในช่วงของยุคสุดท้ายแล้ว I believe you and we live in the time of just above the toes. We're like right at the top of the foot. That's where we live. ก็คือถ้าให้พูดเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยเชื่อว่ายุคของเราเนี่ยคุณและผมเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่แทบจะเรียกได้ว่าปลิ่มๆนะคะก็คือว่าแบบใกล้จะจบแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว I find it amazing that the Bible talked about a woman riding the beast, and now we've got statues and coinage, and the name of the woman is Europe. That is the former Rome. แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพระคัมภีร์เนี่ยได้พูดถึงผู้หญิงนะคะหญิงแพทย์สยาแล้วก็สัตว์ร้ายนะคะแล้วก็เราเนี่ยได้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงกับสัตว์ร้ายในส่วนต่างๆของยุโรปไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรือว่าจะอยู่ในเหรียญต่างๆก็คือเห็นหมดแล้วแล้วก็เป็นยุโรปจริงๆ I find it amazing that it explained the Catholic Church so well. It described the Catholic Church like perfectly.แล้วก็การที่พระคัมภีร์นะคะได้ให้ลักษณะต่างๆที่ตรงกับศาสนาของคาทอลิกนะคะก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่า
เขาเรียกว่าแบบ perfect เลยนะ I even find this amazing though. Think about this in verse 14. ข้อ14ค่ะ The people who are with the Lamb. ก็คือเป็นคนที่อยู่กับพระเมธโปรดกหรือว่าลูกแกะของพระเจ้านะคะ That's us. That's the ones who are called, the ones who are called, the ones who are chosen, and the ones who are faithful. แล้วก็ในข้อนี้นะคะหมายถึงเราทุกคนนะคะที่เป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็ผู้เชื่อนะคะซึ่งเป็นคนที่ได้รับการทรงเรียกและได้รับการทรงเลือกและเป็นพวกที่ซื่อสัตย์ If you are a Christian, you are called, you are chosen by God, and if you follow Him, you are faithful to God. ก็ถ้าคุณนะคะเป็นคริสเตียนนะคะคุณก็ได้รับการทรงเรียกและได้รับการทรงเลือกนะคะแล้วก็ถ้าคุณติดตามพระเจ้าคุณก็เป็นพวกที่ซื่อสัตย์ You are a child of the King of Kings. That's your father. He is your leader, is the King of all kings. แล้วก็พ่อของคุณนะคะก็คือเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหมดนะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้นำเหนือกษัตริย์ทุกทั้งหมดทั้งมวลนะ And a lot of people, right now, the world is dividing. ก็ตอนนี้นะคะโลกเนี่ยค่ะก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน Many people are going to choose the world. They're going to choose fame and money and security. And then there's other people who are going to choose Jesus Christ. ก็มีคนนะคะสองกลุ่มนะคะก็คือในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเลือกความมีชื่อเสียงเงินทองนะคะความปลอดภัยอะไรก็ตามก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เลือกที่จะเลือกพระเยซูคริสต์เจ้า I want to be on Jesus' side. I know it's not our time now, and I know we'll have persecution now, but I know that time is next. ก็ผมเนี่ยอยากจะเลือกพระเยซูแล้วก็ผมรู้ว่าเวลาเนี้ยไม่ใช่เวลาของเราแล้วก็เราจะต้องเจอกับการข่มเหงหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นแต่ผมรู้ว่าแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยกำลังจะมาแล้ว But a lot of people right now are choosing the world and they're choosing the system, and that's who they want to go with. แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมีคนมากมายนะคะที่เลือกโลกนี้นะคะแล้วก็เลือกระบบของโลกนี้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น Remember, the woman who rides the beast, she represents the system. ก็จำได้ใช่ไหมคะว่าผู้หญิงที่ขี่สัตว์ร้ายเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของระบบของโลกนี้ Look what happens to her in verse 16. ในข้อ16นะคะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับหญิงคนนี้ Eventually, they hate her. They're sick of all her religious peace. They get sick of all that kind of fake religion and they kill her. ก็ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าคนทั้งหมดนะคะก็พากันเกลียดชังหญิงแพทย์สยานะคะแล้วก็เขาเนี่ยเอาไฟเผาคนนี้ก็คือเขาฆ่าผู้หญิงคนนี้เอง You know what that reminds me of? That reminds me of Judas. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าให้ผมเนี่ยนึกถึง Judas. Okay, remember Jesus had his 12 disciples. Judas นะคะ Yeah. So remember, Jesus had his 12 guys. ก็พระเยซูมีสาวก12 คน And they're all going around together and they're all loyal to Jesus. แล้วก็แบบทุกคนเนี่ยก็ติดตามพระเยซูนะคะสาวก12 คนเนี่ยก็ติดตามพระเยซูแล้วก็สัตย์ซื่อกับพระองค์ But then Judas is like, you know what? I don't know, man. I'm going to go and I'm going to go ahead and work with the leaders. They're the spiritual leaders. I'm going to go ahead and tell the Pharisees where Jesus is. Right? แล้วก็อันนี้นะคะยูดาสก็เป็นคนที่แบบว่าไม่รู้สิว่าอะไรยังไงแต่ฉันเนี่ยอยากจะแยกไปทำส่วนของฉันกับผู้นำทางศาสนาอะไรแบบนั้นทั้งที่เขาเนี่ยอยู่กับพระเยซู I remember he went over there and he's like, hey guys, I just want to help you because I know it's your spiritual leaders. I'll tell you where it is. And they gave him 30 coins of silver or 30 talents of silver. แล้วก็ทีนี้นะคะยูดาสเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะทำงานหรือว่าอยากจะช่วยเหลือพวกฟาริสีนะคะและก็ฟาริสีก็ให้เงินเขามาประมาณ30เหรียญหรือ33เหรียญ And so they gave him a bunch of money. He told them where Jesus is. They came and they took Jesus. And then Judas was like, oh my goodness, what have I done? แล้วก็อันนี้นะคะยูดาสเนี่ยก็มาทำงานให้กับเขานะคะรายงานว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนแล้วก็คนเหล่านี้ก็ไปจับพระเยซูแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยยูดาสก็แบบโอ้ทำอะไรลงไปเนี่ยเพิ่งมารู้สึกผิด Remember, he went back. He's like, here, take this money back. I don't want the money. And they're like, who are you? We don't care who you are. แล้วก็อันนี้นะคะยูดาสก็กลับไปหาพวกผู้นำเหล่านี้นะคะแล้วก็เอาเงินไปคืนบอกว่าเนี่ยไม่อยากจะมีส่วนร่วมไม่อยากจะอะไรแล้วพวกผู้นำก็บอกใครเนี่ยไม่รู้จักไม่อยากจะเข้าใจอะไรไม่อยากจะยุ่ง They laughed at him. They basically kicked him out, and so he threw his money away and he went and he hung himself. He went and hung himself in a field. แล้วก็ทีนี้นะคะก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือคนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นผู้นำเนี่ยที่จ้างยูดาสก็คือหัวเราะเยาะเย้ยนะคะแล้วก็ไล่เขาออกจากตรงนั้นแล้วทีนี้ยูดาสก็เอาเงินที่ได้นะคะจากค่าจ้างในการล่อลวงพระเยซูเนี่ยก็ไปทิ้งแล้วก็เขาก็ไปผูกคอตายนะ Think about it. Judas left his best friend. He left the living God for the system of Israel.
ก่อนนี้นะคะคือยูดาห์นะคะเป็นคนที่ละทิ้งพระเจ้านะคะละทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดแล้วก็พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นะคะเพื่อไปเข้าร่วมกับระบบของโลกนี้ And they were all happy about it. But then when they didn't need him anymore, man, get out of here. They didn't care about him at all. แล้วก็ในตอนนั้นนะคะคนเหล่านี้ก็แบบดีใจที่ได้ยูดาห์มาเข้าร่วมนะคะแต่ว่าเมื่อเขาหมดประโยชน์แล้วก็แบบไล่ทิ้งหรือว่าเตะทิ้งได้ทันที Have you ever had like an unfaithful friend or a good friend who turns on you? It's horrible. It's horrible. ถ้าเคยมีเพื่อนนะคะที่ไม่สัตย์ซื่อกับเราหรือว่าคนที่แบบว่าหันหลังให้กับเราเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆ And that's what Judas was. Judas thought, oh, I'm going to get something better. And then it turns out it wasn't better. แล้วก็นี่นะคะก็คือยูดาห์นะคะที่คิดว่าจะไปหาสิ่งที่ดีกว่านะคะแต่เมื่อไปแล้วก็กลายว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีกว่าเลยแย่ด้วยซ้ำBy the way, during those years, a lot of people left Jesus. Did you know that? I mean, we think that everyone was following Jesus, everybody was happy. No, a lot of people left him. ก็จริงๆแล้วนะคะในยุคสมัยนี้เนี่ยหรือว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนนะคะเริ่มที่จะละทิ้งพระเยซูคริสต์เจ้านะคะเราอาจจะคิดว่ามีคริสเตียนหลายคนที่รักพระเจ้าหรือว่ามาหาพระเจ้าแต่จริงๆเราไม่ใช่แบบนั้น Let's go to John chapter 6. ก็ไปที่ยอห์นนะคะบทที่ 6 John chapter 6. So, Jesus said this in verse 54. ในข้อ 54 นะคะ Jesus said, get this, he says, whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I'll raise them up on the last day. So Jesus said that. ก็พระเยซูนะคะพูดว่าคนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราจะมีชีวิตนิรันดร์และเราจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย All right, and then we go down to people freaked out. They're like, what's he talking about? They didn't want to care about what he meant. แล้วก็อันนี้นะคะคนก็แบบว่าตกใจนะคะแล้วก็แบบอะไรเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรเพราะว่าเขาไม่อยากจะเข้าใจนะคะว่าพระเยซูพูดถึงเรื่องอะไร You go down to verse 60 and 61. It says, therefore many of his disciples, when they heard this, said, this is a hard saying. Who can understand it? And when Jesus knew in himself that his disciples complained about this, he said to them, does this offend you? Right? ก็พระเยซูนะคะพูดต่อนะคะในข้อ 60 แล้วก็ข้อ 61 นะคะก็คือเมื่อพวกสาวกของพระองค์หลายคนได้ยินอย่างนั้นก็พูดว่าคำสอนเรื่องนี้ยากนะใครจะรับได้และเมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกสาวกของพระองค์ซุบซิบกันถึงเรื่องนั้นจึงตรัสกับเขาว่าเรื่องนี้ทำให้พวกท่านสะดุดหรือ It was just too hard to understand. It went over their heads, you know. ก็แบบว่าโอ้ยากเกินไปมันแบบโอ้โหสูงเกินไปใครจะไปเข้าใจได้เนี่ย They're like, I don't know. I mean, whatever. And so they just rather than try to figure it out, they just left Jesus. You know, and he's like, do you guys want to go too? แล้วก็อันนี้นะคะก็คือว่าแทนที่จะพยายามเข้าใจนะคะการว่าเขาไม่สนแล้วเขาก็ทิ้งพระเยซูไปแล้วอยากเป็นนั้นหรือเปล่า Let's go to verse. We're still in John. We're going to go to 65. ในข้อ 63 In 66 it says, he said, therefore I have said to you that no one can come to me unless it has been granted to him by my Father. From that time, many of his disciples went back and they walked with him no more. 65. We're in chapter 6. 65 okay. Yeah, or you can just read verse 66. From that time, many of the disciples went back and they walked with him no ก็ more. ในข้อ 66 นะคะบอกว่าตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนถดถอยไม่ติดตามพระองค์ต่อไปอีก Right? So they were like, Jesus is saying weird stuff. ก็เขาว่าเนี่ยดูสิพระเยซูเนี่ยพูดแต่เรื่องแปลกๆพิลึกกึกกือ I thought he was going to conquer Rome by now. Remember we were going to have a king. He was going to free us from Rome. He's not doing that. แล้วก็คิดว่าแบบเราเนี่ยก็คิดว่าพระเยซูเนี่ยจะขึ้นมาแบบปลดปล่อยเราจากโรมนะเพราะว่าดูสิพระเยซูไม่ทำอะไรแบบนั้นเลยอะ All the leaders, those guys know more than I do, and they say Jesus is a false prophet. I'm out of here. And they just left. The King of Kings, they left the Son of God, then they walked away. แล้วเขาบอกว่าเนี่ยขนาดพวกผู้นำศาสนาเนี่ยยังบอกเลยว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้เผยวจนะเทียมเท็จนะเราจะมาอยู่ที่นี่ทำไมฉันไม่อยู่แล้วฉันอะไรเงี้ยก็คือเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะทิ้งพระเจ้านะคะแล้วก็ทิ้งพระบุตรของพระเจ้าแล้วก็กษัตริย์เหนือกษัตริย์ด้วยซ้ำไป Things get difficult. We don't get what we want. Our expectations are not met. So we say, bye Jesus, I'm going to go make some money or do something. ก็เวลาที่เราได้ในสิ่งที่ไม่ได้ที่เราไม่ได้ต้องการนะคะหรือว่าผิดหวังหรือเสียใจหรืออะไรที่มันยากเกินไปแล้วก็แบบโอเคพระเยซูบายบายนะไม่อยู่ด้วยแล้วอะไรเงี้ย Alright, and so Jesus says to his disciples, hey, verse 67, you guys want to go too? Because, hey. แล้วก็ในข้อนี้นะคะพระเยซูเนี่ยก็บอกว่าก็พูดกับสาวกนะคะว่าพวกท่านก็จะจากเราไปด้วยหรือ And then Simon Peter has the best answer, right? He's like, in verse 68, but Simon Peter answered, Lord,
whom are we going to go? You have the words of eternal life. And we have come to believe and know that you are the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered him and said, Did I not choose you the 12? And yet one of you is a devil. นี่นะคะในข้อต่อมานะคะก็เป็นคำตอบของเปโตรนะคะที่ตอบพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพวกข้าพระองค์จะจากไปหาใครได้พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์และพวกข้าพระองค์ก็เชื่อและทราบแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าเราเลือกพวกท่าน12คนไม่ใช่หรือแต่คนหนึ่งในพวกท่านเป็นมารร้าย That devil was Judas. ก็มารร้ายในที่นี้ก็คือยูดาสนะ Who even though he saw Jesus perform many miracles, he still thought, nah, I'm going to go work with the religious leaders. ก็คือยูดาสนะคะก็คือเป็นคนที่แม้ว่าจะเห็นแล้วก็ใกล้ชิดกับพระเยซูเห็นการอัศจรรย์อย่างมากมายค่ะที่พระเยซูทรงทำแต่ก็ยังคิดว่าไม่อยู่จะไปร่วมกับโลกนี้จะไปหาผู้นำทางศาสนาดีกว่า Remember the words of Peter. I love these words. Where else am I going to go? Yeah, you're not giving me everything I want. Yeah, I don't, all my dreams aren't fulfilled. Who else am I going to turn to? Nobody. There's nobody. แล้วก็อันนี้ก็เป็นคำตอบของเปโตรเนี่ยที่ผมประทับใจมากแล้วก็ใช่อยู่ว่าพระเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ทุกอย่างที่เราต้องการอาจจะไม่ได้ทำให้ความฝันทุกอย่างของเราเติมเต็มได้แต่ในขณะนั้นแล้วเราจะหันไปหาใครได้ไม่มีใครเลยที่เราสามารถไปหาได้ I remember what it was like before I knew Jesus. ก็ผมเนี่ยยังจำได้อยู่เลยว่าความรู้สึกก่อนที่จะมารู้จักพระเยซูเนี่ยเป็นยังไง What a lonely, hopeless, empty life that is. ก็เป็นชีวิตที่เรียกได้ว่าแบบไม่มีความสุขเลยนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกเดียวดายแล้วก็ไม่มีความหวังเลย What are you gonna do? Work your life away, make some money, have some stuff, and die? That's nothing. It's empty. There's no end to it, right? แล้วคุณจะทำยังไงอ่ะคุณจะแบบว่าทำงานให้หนักแล้วก็หาเงินหาทองทำนู่นทำนี่แล้วก็ตายเหรอเป็นชีวิตที่แบบว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยแบบนั้น Once I've seen the change he's made in my life, why would I ever leave him? Who am I going to go to? Nobody can do that. แล้วตอนที่ผมเนี่ยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่พระเยซูเนี่ยทรงทำในชีวิตผมแล้วผมจะไปหาใครได้ผมจะทิ้งพระองค์ไปได้หรอไม่มีใครเลยที่สามารถจะทำหรือว่าให้สิ่งเหล่านี้กับผมได้ And Judas, dude, you saw miracles, you heard the words of Jesus. Where are you going to go, bro?Well, he's going to go to the religious system. แล้วก็ยูดาสเนี่ยเป็นคนที่เห็นการอัศจรรย์ต่างๆเห็นพระเยซูในทุกๆอย่างที่พระองค์ทรงทำแล้วทีเนี้ยจะไปหาใครได้จะไปหาโลกนี้หรอจะเข้าสู่ระบบของโลกนี้หรอ And I ask people like if you for all of you who were Buddhists before, what are you going to do? Go back to worshiping images? They're fake. Now they're fake now. And you've heard the truth. You're going to go kneel before something? I don't think so. It can't answer your prayers. I'm sorry. แล้วในทีนี้เนี่ยเราเนี่ยในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะคะแล้วถ้าคุณเนี่ยจะกลับไปไหว้รูปเคารพเหล่านั้นหรอที่คุณเคยจากมาตอนนี้คุณรู้แล้วว่าพระพวกนั้นเนี่ยเป็นพระเทียมเทแล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบคำอธิษฐานคุณได้ไม่มีชีวิตไม่มีอะไรเลยแล้วคุณจะทำแบบนั้นได้หรอ And here we see that what happened after Judas realized he was wrong, the devil just threw him away, right? And the same thing will happen to the Catholic Church and the false system. Just doesn't need him anymore. He's just going to throw him away. อันนี้นะคะก็คือเหมือนกับยูดาสนะคะที่เมื่อหมดประโยชน์แล้วเนี่ยมารซาตานนะคะก็เรียกว่าละทิ้งแล้วก็เตะเขาทิ้งไปเลยเหมือนกันนะคะกับระบบของโลกนี้แล้วก็ระบบคาทอลิกทุกอย่างนะคะเมื่อหมดประโยชน์ก็จะถูกทิ้งขว้างแบบนั้นเลย Reminds me of all the rock and roll stars and all the pop leaders who they'll do anything for their money, but then guess what happens when it's all over? They're just thrown away. They have nothing left. แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมนึกถึงคนดังหลายคนไม่ว่าจะเป็นคนดังจากแบรนด์เพลงร็อกนะคะหรือว่าคนที่แบบว่ามีความเก่งกาจหรือว่าความประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายแต่ว่าเมื่อวันนึงเนี่ยเมื่อเขาได้ครบทุกอย่างแล้วก็จบไม่มีอะไรเลยก็คือถูกทิ้งขว้างแบบนั้น And I can tell you God never will throw you away. He will never forget you. He died for you and he loves you. ก็สิ่งที่ผมเนี่ยสามารถที่จะบอกคุณได้เลยก็คือว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทำแบบนั้นแน่นอนพระเจ้าจะไม่ทิ้งขว้างคุณเพราะว่าพระองค์ทรงรู้จักคุณพระองค์ทรงจดจำคุณได้พระองค์ทรงรักคุณและพระองค์ทรงตายเพื่อคุณ Jesus will never leave you or forsake you. แล้วก็พระเยซูคริสต์เนี่ยจะไม่มีวันทอดทิ้งหรือว่าทำให้เราเป็นลูกกำพร้าอย่างแน่นอน And even in the worst and hardest times, he is right there by your side,
I guarantee this. แล้วก็ในช่วงเวลาที่แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือว่าหนักหนาสาหัสแค่ไหนพระเยซูก็จะอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างๆคุณตรงนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยสามารถการันตีได้เลย Let's pray. อธิษฐานในกันนะ Father, you are our best friend. พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา And Father, you have given us promises and you have proven yourself true. แล้วก็พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงมอบพระสัญญาให้กับเราแล้วก็พระองค์ทรงพิสูจน์ให้เราเห็นว่าพระองค์น่ะทรงเป็นจริง And in your word right here, you have told us what's going to happen, and I'm so amazed that I can see it happening. แล้วก็ในถ้อยคำของพระองค์ที่อยู่ในพระคัมภีร์ของพระองค์พระองค์ได้เปิดเผยให้กับเราได้เห็นถึงความลึกลับหลายอย่างและผมเนี่ยก็สามารถที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นตามที่พระคัมภีร์ทรงบอกไว้ I can see the images and the symbols of women on beasts all over the place. What else do I need to see? Your Bible is coming true. แล้วก็ผมเนี่ยสามารถที่จะเห็นรูปปั้นหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามพระคัมภีร์เกิดขึ้นจริงๆในโลกนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่เห็นได้เลยจากพระคัมภีร์ You said Israel would be back on the land. It's true. แล้วก็พระองค์บอกว่าอิสราเอลจะกลับมาที่ประเทศของเขาอีกครั้งและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริง You said you will conquer this world. It's also true. แล้วก็พระองค์บอกว่าพระองค์จะกลับมาครอบครองโลกนี้อันนี้ก็เป็นความจริงเหมือนกัน And you said whoever believes in you and gives their lives to you will be raised from the dead in glory. และพระองค์บอกว่าใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์และวางใจในพระองค์คนนั้นจะถูกทำให้ฟื้นขึ้นจากความตาย And that's also true. อันนี้ก็เป็นความจริงเช่นเดียวกัน And we wait for that day. และเราก็รอคอยถึงวันนั้น In your holy name. ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน